สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพามาดูหนึ่งในโครงการที่แปลกและมีแนวความคิดในการพัฒนาโครงการที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากโครงการที่เราเคยดูกันมาครับโครงการนี้ชื่อ Wisdom First Residence ออกแบบโดย A49 ครับตัวโครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของ Wisdom Valley นะครับซึ่งผมก็คงจะต้องอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนครับว่า Wisdom Valley มันคืออะไรครับ Wisdom Valley จะมีเนื้อที่ใหญ่มากครับประมาณ 1,400 ไร่เขาอยู่ที่พัทยาครับมันจะเข้าออกได้หลายทางครับแต่เส้นทางหลักเวลามาแล้วสะดวกที่สุดเนี่ยจะเป็นเส้นทางหลวงหมายเลข36ที่วิ่งไประยองนั่นแหละครับเสร็จแล้วก็ใช้เส้น3240หนองปลือเขาไม้แก้ววิ่งแยกเข้ามาจนถึงตำแหน่งที่ตั้งด้านหน้าโครงการแบบนี้ครับตำแหน่งที่ตั้งถ้าดูจากแผนที่ง่ายๆนะครับก็คือมันจะอยู่ตรงข้ามกับสนามพีระเซอร์กิตเลยเพียงแต่ทางเข้าออกที่สะดวกที่สุดมันจะอยู่อีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองครับมันเป็นทำเลที่เขาตั้งใจให้อยู่ห่างเมืองออกมานิดไม่อยู่ในเมืองครับเพราะหัวใจของที่นี่คือการพัฒนาพื้นที่ให้เด็กๆหรือคนที่อยู่อาศัยได้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆจากตรงนี้ขับรถไปเซ็นทรัลพัทยาคือ21กิโลเองนะครับเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงเซ็นทรัลพัทยาแล้วส่วนการเดินทางอื่นๆที่สำคัญอย่างแหลมฉบังเจพาร์คศรีราชาหรือนิคมอุตสาหกรรมต่างๆที่อยู่รายรอบบริเวณนี้มันไม่ไกลนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในระยะเดินทาง30นาทีครับพอ exit เข้ามาด้านในแล้วก็จะมีป้อมรปภ.คอยสกรีนคนเข้าออกที่เขาจะดูแลตลอด24ชั่วโมงนะครับพื้นที่ภายใน 1,400 ไร่จะถูกจัดแบ่งออกมาเป็นโซนต่างๆที่ทำกิจกรรมที่แตกต่างกันครับอย่างด้านหน้าสุดเนี่ยเขาก็จะพัฒนาให้เป็นพวกคอมมูนิตี้มอลล์ที่มีร้านค้าร้านอาหารอะไรต่างๆมีจุดจอดรถเป็นเซ็นเตอร์สำหรับทุกคนที่มาใช้พื้นที่ภายใน Wisdom Valley ครับส่วนพื้นที่ด้านในโครงการมันไม่ได้เป็นพื้นที่ราบแบบปกติครับแต่มันเป็นเนินเขามีภูเขาเตี้ยๆรวมถึงมีทะเลสาบอีก5จุดครับภายในโครงการเนี่ยเขามีผืนป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้แบบดั้งเดิมด้วยนะครับการพัฒนาพื้นที่ภายในเขาพยายามจัดให้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถมาใช้ชีวิตกลางแจ้งมาทำกิจกรรมกลางแจ้งร่วมกันได้ครับเช่นวิ่งเทรลขี่จักรยานเล่นบอร์ดดูดาวและอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่ซึ่งพื้นที่จัดกิจกรรมของเขาไม่ใช่แค่มีหรือมีแบบเล่นๆนะครับอย่างเส้นทางวิ่งเทรลของที่นี่มันมีตั้งแต่ระยะ5กิโลไปจนถึง21กิโลเลยแล้วก็เป็นเส้นทางเทรลที่วิ่งเข้าไปในป่าจริงๆด้วยครับหรืออย่างทะเลสาบทั้ง5แห่งพื้นที่ทะเลสาบและพื้นที่ที่อยู่ติดกันก็จะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นหลากหลายทั้งพายเรือพายซับตั้งแคมป์ดูดาวอะไรพวกนั้นครับส่วนตัว Wisdom Skate Park รวมไปถึงสนามขี่จักรยานอันนี้ก็จะออกแบบร่วมกับสมาคม Extreme เลยครับด้วยสภาพความพร้อมของพื้นที่ทำให้มันจะมีกิจกรรมจากภายนอกที่จัดที่นี่หลายอย่างครับตั้งแต่จัดคอนเสิร์ตไปจนถึงกิจกรรมวิ่งเทรลจริงจังกิจกรรมพวก Extreme รวมถึงอีเวนต์อย่างสปาร์ตันที่มาจัดที่นี่ด้วยครับคือมันจะมีบ้านพักในโครงการที่ไหนที่มีพื้นที่ outdoor space ให้ลูกหลานเราออกมาใช้งานใช้ชีวิตกลางแจ้งได้จริงจังแบบนี้บ้างผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันครับนอกจากร้านค้าร้านอาหารพื้นที่จัดกิจกรรมกลางแจ้งแล้วเนี่ยภายในโครงการ Wisdom Valley เขายังมีคลินิกกายภาพบำบัดด้วยนะครับและต่อไปในอนาคตก็คงมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเปิดขึ้นมาที่นี่ได้อีกเยอะครับเพราะเขาเหลือพื้นที่เพียบเลยครับโอเคเนี่ยเวลาเขาจัดกิจกรรมภายนอกอย่างพวกสปาร์ตันเนี่ยเขาก็จะเบลนด์อินเข้ามาในพื้นที่ของโครงการเลยนะแล้วก็จัดวางสเตชันฐานอะไรต่างๆให้เรามาทำกิจกรรมภายในได้ส่วนหัวใจที่สำคัญของโครงการอีกอันหนึ่งที่ถือเป็นแกนหลักของโครงการ Wisdom Valley คือนี่ครับโรงเรียนอินเตอร์ที่ชื่อว่า Rugby School Thailand ครับหลายคนคงแปลกใจว่าทำไมโรงเรียนมันชื่อเหมือนกีฬารักบี้เลยจริงๆถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็คือกีฬารักบี้ต่างหากที่ชื่อไปเหมือนโรงเรียนครับตัว Rugby School เป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งมาประมาณ450ปีแล้วนะครับที่อังกฤษถือว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งครับและเขาเป็นต้นกำเนิดที่คิดค้นกีฬาลูกผู้ชายที่ชื่อว่ารักบี้ฟุตบอลขึ้นมาที่เรียกว่ากีฬาลูกผู้ชายเพราะว่ารักบี้มันเป็นกีฬาที่เข้าปะทะและเล่นร่วมกันเยอะครับเอาเป็นว่าใช้พลังงานและความรุนแรงเยอะสุดชนิดหนึ่งเลยแต่เชื่อไหมครับว่านักรักบี้แทบจะไม่ต่อยกันในสนามเลยครับคนเล่นรักบี้เขาจะมีน้ำใจนักกีฬาเยอะมากเพราะพื้นฐานของกีฬารักบี้มันถูกปลูกฝังเรื่องน้ำใจและความเป็นหนึ่งเดียวกันมาตั้งแต่การเล่นรักบี้ยุคแรกในโรงเรียนประจำรักบี้สคูลที่อังกฤษนั่นแหละครับ
ส่วน Rugby School Thailand เนี่ยจะเป็นโรงเรียนสาขาที่ใช้หลักสูตรเดียวกันนะครับเป็นหลักสูตรของอังกฤษที่รับเด็กตั้งแต่ Pre-Nursery ไปจนถึง Year 13 เลยนะครับหรือถ้าเทียบเป็นอายุก็รับตั้งแต่เด็กประมาณ2 ขวบไปจนถึง18 ปีครับปัจจุบันในปีการศึกษาล่าสุดโรงเรียนมีนักเรียนอยู่ประมาณ1,000 กว่าคนครับซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยโรงเรียนนี้ไม่เล็กเลยนะครับเขามีเนื้อที่เยอะมากประมาณ180 ไร่ครับเพราะว่าเขาต้องกันพื้นที่ส่วนหนึ่งออกมาให้เป็นพื้นที่กลางแจ้งเป็นสนามกีฬาไว้ให้เด็กใช้ครับเพราะในโรงเรียนกิจกรรมเยอะมากครับอันนี้คือรั้วโรงเรียนนะครับโรงเรียนใหญ่มากครับต้องขับรถถึงจะวนรอบครับซึ่งภายในบริเวณรายรอบโรงเรียนเนี่ยก็จะมีที่พักอาศัยนะครับซึ่งเขาก็จะมีทั้งในรูปแบบที่คล้ายคอนโดมิเนียมรวมไปถึงโครงการบ้านพักอาศัยที่ทำเสร็จไปนานแล้วอย่าง Wisdom Villa ด้วยครับส่วนตัวโครงการหลักคือโครงการ Wisdom First เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เลยครับซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้าออกหลักอีกอันนึงของโรงเรียน Rugby School เลยครับโครงการกับโรงเรียนมีแค่ถนนเส้นเล็กๆเส้นนี้ขั้นครับแต่เขาก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยและความสะดวกของนักเรียนและผู้ปกครองครับดังนั้นต่อไปในอนาคตบริเวณพื้นที่ด้านหน้าโครงการเนี่ยเขาจะทำสะพานลอยข้ามถนนเส้นเล็กเส้นนี้ให้ไปลงยังฝั่งของโรงเรียนเลยจะเป็นสะพานลอยที่มีสโลปและเป็นสะพานลอยขนาดใหญ่เพราะเขาตั้งใจให้ขับรถกอล์ฟจากในโครงการเข้าไปยังโรงเรียนได้หรือเด็กๆสามารถใช้จักรยานผ่านเข้าไปได้เลยครับมันเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กและคนที่อยู่อาศัยในที่นี่รวมถึงเพิ่มความสะดวกให้ด้วยครับตัวโครงการเนี่ยเขามีเนื้อที่รวมประมาณ330 ไร่เลยแต่เวลาลอนช์เขาจะลอนช์เป็นเฟสครับโดยเฟสแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูก็คือเฟสนี้นี่แหละครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของโครงการด้านในกันก่อนครับมาดูภาพรวมโครงการกันจากโมเดลนี้ครับเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะเข้ามาดูที่สำนักงานขายเนี่ยผมยืนอยู่ที่ถนนหน้าโครงการที่ขั้นระหว่างโรงเรียนคือถนนเส้นนี้ครับโดยโรงเรียนจะอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่เลยแล้วก็ตัวโครงการเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลยครับส่วนสะพานลอยที่ผมบอกที่เขาทำให้ตัวรถกอล์ฟหรือเด็กขี่จักรยานข้ามถนนมาได้มันจะอยู่ด้านในโครงการแบบนี้ครับมันก็จะเป็นทางวนที่เป็นทางลาดเด็กๆสามารถขี่จักรยานขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองเวลาจะไปรับเด็กด้วยรถกอล์ฟก็สามารถที่จะขับรถกอล์ฟขึ้นสะพานนี้แล้วก็ข้ามมาฝั่งโรงเรียนได้เลยครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวโรงเรียนมันมีตั้งแต่ Pre-Nursery คือเด็กอายุแบบ 2-3 ขวบเองดังนั้นเนี่ยแม้เราจะเห็นว่าถนนมันเป็นแค่ถนนเส้นเล็กๆเด็กๆน่าจะข้ามผ่านได้แต่การมีสะพานลอยเพื่อให้รถกอล์ฟเข้าไปรับเด็กเล็กได้เนี่ยมันปลอดภัยและสะดวกกว่าเยอะครับส่วนตัวโครงการที่กินเนื้อที่ประมาณ330 ไร่จะกว้างกินพื้นที่ใหญ่ด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดครับโดยมีหัวใจหลักที่เป็นเซ็นเตอร์ของโครงการก็คือพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ครับซึ่งลูกบ้านในแต่ละเฟสจะมาใช้งานร่วมกันส่วนเฟสที่เรากำลังจะมาดูในวันนี้เป็นเฟสแรกที่เปิดและอยู่ด้านหน้าสุดของตัวโครงการเลยชื่อว่าเฟสดีครับเฟสดีเนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณ28 ไร่ครึ่งครับเขาทำออกมาเป็นบ้านแค่47 หลังเองส่วนตัวแฟซิลิตี้หลักที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณ22 ไร่ครับถือว่าเป็นแฟซิลิตี้ส่วนกลางที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับโครงการทั่วไปครับพื้นที่โดยรวมของ Wisdom Village อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีเนินมีสโลปอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็เลยขุดเลคเป็นเซนเตอร์ครับแล้วก็ดันดินขึ้นมาจัดเป็นแลนด์สเคปที่มันสวยงามแบบนี้โดยใช้เลคตรงนี้เป็นแกนกลางของการพัฒนาแฟซิลิตี้โดยรวมครับซึ่งการใช้งานของตัวแฟซิลิตี้ชุดนี้มันไม่ได้ทำออกมาแค่ให้กับลูกบ้าน47 หลังที่เฟสดีนี้ใช้นะครับแต่เฟสอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะกระจายแยกออกไปทุกเฟสสามารถเข้ามาใช้งานตัวแฟซิลิตี้ตรงกลางตรงนี้ได้โดยการขับรถมาจอดด้านหน้าตรงนี้ก็ได้หรือขี่จักรยานหรือรถกอล์ฟมาก็ได้เขาก็จะมีจุดจอดรถเตรียมไว้ให้ลูกบ้านมาใช้งานเยอะมากอยู่แล้วครับภายในแฟซิลิตี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ outdoor space ให้ใช้งานก็จะมีทั้งส่วนที่อยู่บนบกและก็ส่วนที่อยู่ในน้ำที่ใช้งานในเลคได้พื้นที่รอบเลคก็จะทำเป็น jogging track สามารถเดินรอบแล้วก็ขึ้นสะพานข้ามเลคตรงนี้ได้ครับส่วนพื้นที่ทางฝั่งนี้เขาก็จะจัดเป็น water feature มีสระน้ำมีพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็จัด landscape ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งเล่นใช้งานได้ครับส่วนโซนใช้งานแบบจริงจังหน่อยจะอยู่ทางฝั่งนี้ครับซึ่งเขาก็จะแบ่งออกมาเป็น1พื้นที่ outdoor space และก็3อาคารใช้งานครับโดยแยกออกมาเป็น active zone passive zone และก็ support zone ครับซึ่งก็จะมีพื้นที่ reception พื้นที่เร้าแล้วก็ outdoor deck กับเกมรูมตั้งไว้รับรองตั้งแต่ตอนแรกครับส่วนถัดมาที่เป็นโซน Active ก็จะเป็นส่วนยิมโยคะคิดคลับกอล์ฟซิมูเลเตอร์
มิวสิกรูมโต๊ะพูลรวมถึงสระว่ายน้ำทางด้านนี้ด้วยส่วน Passive Zone ก็จะมี Co-working Space แล้วก็มี Outdoor Deck ไว้ให้นั่งเล่นครับ Support Zone ของเขาจะมี Barbecue Pavilion แล้วก็มี Kitchen ครับส่วน Security ของที่นี่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับด้านนอกสุดของ Wisdom First Residence เนี่ยที่อยู่ใน Wisdom Valley ก็มี Security ของ Wisdom Valley ดูแลอยู่แล้วแต่ด้านหน้าโครงการ Wisdom First อันนี้ก็จะมีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงคอยคัดกรองคนและดูแลเด็กๆและลูกบ้านแล้ว1จุดครับแต่ภายในที่แยกเป็นเฟสเนี่ยแต่ละเฟสก็จะมี Security มีป้อมรปภ.มีรปภ.คอยดูแลของตัวเองแยกเป็นเฟสไปอีกครับซึ่งทำให้ระบบ Security ของการพักอาศัยอยู่ที่นี่ได้รปภ.ดูแลถึง3ชั้นเลยครับตัวบ้านเขาจะมีอยู่3 type 3 แบบนะครับโดยแต่ละแบบจะหน้าตาคล้ายกันครับเพียงแต่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยและพื้นที่ดินที่แตกต่างกันครับบ้านเขาจะมีขนาดประมาณ315ถึง511ตารางเมตรครับสร้างบนที่ดินขนาด115ถึง180ตารางวามีบ้านทั้งหมด3แบบดังนี้นะครับแบบเริ่มต้นเรียกว่า Type S ชื่อบ้านเซนครับจะมีพื้นที่ใช้สอย315ตารางเมตรจัดเป็น3ห้องนอน4ห้องน้ำ2ห้องนั่งเล่น1ห้องแม่บ้าน2ที่จอดรถบวก1ที่จอดรถกอล์ฟครับที่ดินเริ่มต้นของ Type นี้คือ115ตารางวาส่วนราคาเริ่มต้นคือ 19.8 ล้านบาทครับถัดมาเป็นแบบกลาง Type M ชื่อบ้าน Elegant ครับซึ่งก็จะมีพื้นที่ใช้สอย413ตารางเมตรจัดเป็น4ห้องนอน5ห้องน้ำ2ห้องนั่งเล่น1ห้องแม่บ้าน3ที่จอดรถบวก1ที่จอดรถกอล์ฟเหมือนกันครับที่ดินเริ่มต้นของ Type M คือ150ตารางวานะครับส่วนราคาเริ่มต้นคือ 25.7 ล้านบาทครับส่วนแบบใหญ่สุด Type L ชื่อบ้าน Timeless ครับพื้นที่ใช้สอยของบ้าน Type นี้จะอยู่ที่ประมาณ511ตารางเมตรเขาจัดเป็น4ห้องนอน5ห้องน้ำ2ห้องนั่งเล่น1ห้องอเนกประสงค์2ห้องแม่บ้าน3ที่จอดรถบวก1ที่จอดรถกอล์ฟครับที่ดินเริ่มต้นของ Type L คือ180ตารางวานะครับซึ่งขนาดของที่ดินเริ่มต้นของ Type L เนี่ยที่ทำมาใหญ่ก็คือเผื่อลูกบ้านจะสามารถวางสระว่ายน้ำเพิ่มที่บ้าน Type นี้ได้ครับส่วนราคาเริ่มต้นของบ้าน Type นี้อยู่ที่ 29.8 ล้านบาทนะครับมาดูบ้านตัวอย่างกันครับซึ่งอันนี้จะเป็น Type M นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูดีเทลภายในบ้านผมต้องบอกงี้ก่อนบ้านของที่นี่ออกแบบโดย A49 ซึ่งงานออกแบบของ A49 มันจะมีความแปลกแตกต่างไปจากบ้านทั่วๆไปที่เป็นบ้านสแตนดาร์ดที่เราเห็นในหลายๆโครงการครับดังนั้นการสร้างบ้านของที่นี่ให้ตรงตามแบบที่ A49 ออกแบบมันจึงเป็นงานละเอียดที่ทำได้ยากครับเพราะว่าวัสดุหลายอย่างที่เอามาใช้มันจะไม่ได้ใช้แบบบ้านแมสทั่วๆไปครับตัวงานโครงสร้างของที่นี่เขาจะใช้ระบบหล่อในที่ครับก็คือใช้ผนังเป็นตัวรับแรงโดยหล่อผนังขึ้นรูปมาเป็นตัวบ้านเลยทำให้บ้านของที่นี่มันจะไม่มีเสาครับซึ่งก็จะมีข้อดีในการจัดพื้นที่ภายในได้โปร่งโล่งและจัดได้ง่ายเพราะมันไม่มีเสามาเกะกะแต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเราต้องการที่จะต่อเติมหรือปรับพื้นที่ภายในที่ต้องมีการรื้อหรือทุบผนังเนี่ยมันจะทำได้ยากครับก่อนจะรื้อทุกครั้งก่อนจะปรับทุกครั้งเราต้องปรึกษาวิศวกรของโครงการก่อนว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะรื้อปรับได้ไหมเพราะผนังมันเป็นผนังรับแรงด้วยครับเรามาดูบ้านกันครับบ้านของเขาจริงๆจะมีรั้วเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับเวลารถเข้าออกบ้านและเข้าจอดก็วิ่งเข้าจอดตรงลานจอดรถตามปกติครับส่วนลูกบ้านเวลาจะเปิดประตูเดินเข้าออกสามารถเดินเข้าออกจากทางด้านนี้ได้เลยตัวประตูทางเข้าออกหลักเนี่ยก็จะเป็นประตูไม้บานทึบแบบนี้ครับส่วนระบบมือจับเนี่ยจะได้เป็นระบบดิจิตอลดอร์ล็อกซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากครับเราสามารถที่จะเปิดปิดประตูได้จากการใช้การ์ดการใช้รหัสการใช้กุญแจการสแกนนิ้วหรือแม้แต่รีโมทครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับเข้ามาด้านในตรงนี้เป็นโถงโฟเย่ที่เขาวางเป็นพื้นที่โล่งๆไว้เพื่อให้เราสามารถที่จะเดคอเรทผนังทางฝั่งนี้รวมถึงวางโต๊ะวางของประดับอะไรต่างๆได้ส่วนทางฝั่งนี้จะเป็นห้องครับเขาออกแบบมาให้เป็นห้องรองเท้าเราสามารถที่จะบิ้วตู้รองเท้าเข้าผนังเป็นตัว L หรือเป็นตัว U ก็ได้ห้องเก็บรองเท้าห้องนี้ถ้าเราเก็บรองเท้าอย่างเดียวคงได้เป็น100 คู่ครับเราอาจจะเอาไว้เก็บอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานอื่นๆอย่างเช่นถุงก๊อฟหรือของชิ้นใหญ่ๆไว้ในห้องนี้ก็ได้ครับลืมบอกไปครับว่าที่บ้านเนี่ยเขาจะติดโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะครับโดยแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาติดให้มันจะมีขนาดประมาณ 10K ครับรวมถึงเขาจะมีแบตเตอรี่ขนาด 14K ติดไว้ให้ตั้งแต่แรกเลยดังนั้นเนี่ยมันน่าจะช่วยประหยัดค่าไฟให้ได้หลายพันอยู่ครับและอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่าโครงการเนี่ยเขาตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินที่มันเป็นเนินครับตัวบ้านหลายๆหลังก็จะอยู่บนเนินที่มีสโลปเหมือนกันดังนั้นรูปแบบการทำบ้านมันเลยเป็นบ้านเล่นระดับครับ
พื้นที่การใช้งานของบ้านเขาจะแยกโซนการใช้งานกันครับโดยโซนทางฝั่งนี้จะเป็นโซนการใช้งานจริงจังพวกครัวหรือพื้นที่ของคุณแม่บ้านเขาส่วนโซนทางฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างสบายๆครับโดยรูปแบบการจัดพื้นที่ทางฝั่งนี้เขาจะจัดออกมาเป็น living space ครับซึ่งก็จะวางส่วนนั่งเล่นรับแขกเอาไว้แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารครับทุกคนเวลาเราดูบ้านหลังนี้ตั้งแต่ด้านนอกก็จะเห็นว่ามันเป็นบ้านที่มีหลังคาลาดแบบนี้นะครับดังนั้นการซอยพื้นที่ภายในมันจะมีพื้นที่บางส่วนที่ได้เป็นดับเบิลสเปซแบบนี้หรือเป็นพื้นที่ดับเบิลวอลลุ่มนั่นแหละทำให้เวลาเรารับรองแขกหรือมานั่งเล่นบริเวณนี้มันจะได้ปริมาตรของพื้นที่ที่เยอะเวลาใช้งานมันจะไม่อึดอัดอุดอู้ครับสิ่งที่เขาออกแบบมาเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือผนังเราจะเห็นว่าผนังเกือบทั้งหมดเนี่ยเขาจะใส่เป็นผนังกระจกเพื่อให้มันได้รับแสงธรรมชาติและมองเห็นวิวภายนอกทำให้การใช้งานพื้นที่ตรงนี้มันยิ่งโปร่งโล่งขึ้นไปอีกครับบ้านหลังนี้เขามีพื้นที่รายรอบบ้านเยอะนะครับด้านหน้าก็จัดสวนได้จัดเป็นสวนเล่นระดับก็ได้ครับส่วนพื้นที่ด้านหลังบ้านมันมีสเปซเหลือเยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจัดเป็นสวนครับซึ่งสวนที่จัดเนี่ยเราสามารถที่จะจัดเป็นสวนกรวดแบบที่เขาทำแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็สามารถที่จะใช้งานนั่งเล่นได้ private ครับเพราะว่ามันเป็นสวนที่อยู่ด้านหลังบ้านเวลาเรามานั่งใช้งานกันเนี่ยมันไม่มีใครเห็นครับซึ่งอันนี้มันเป็นบ้านตัวอย่างที่เขาทำมาให้ดูว่าการจัดสวนมันสามารถทำได้แบบนี้แต่ในความเป็นจริงสเปซแบบนี้มันสามารถจัดสวนได้หลากหลายครับและตัวบ้านเองเนี่ยมันยกระดับขึ้นสูงจากสวนพอสมควรดังนั้นเราสามารถที่จะจัดเป็นสวนแบบที่เขาทำให้ดูก็ได้หรือจะจัดเป็นสวนน้ำตกแล้วก็นั่งห้อยขานั่งเล่นดูสวนอะไรกันจากตรงนี้ก็ได้ครับส่วนพื้นที่ใช้งานแบบจริงจังจะแยกมาอีกโซนหนึ่งเลยครับซึ่งโซนนี้เวลาเราเดินมาจะเจอส่วนแรกก็คือส่วนของครัวครับตัวครัวจะมีพื้นที่ประมาณนี้นะครับเขาวางเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L ไว้ให้แบบนี้มีพื้นที่ทำครัวเตรียมอาหารเยอะครับส่วนตู้เย็นเนี่ยจะมีตำแหน่งวางของเขาเองไว้ตรงนี้ซึ่งเราสามารถใส่ตู้เย็นขนาดใหญ่ได้เต็มที่เลยครับด้านนี้จะมีประตูอีกชุดหนึ่งครับซึ่งเราสามารถที่จะเปิดเชื่อมกับพื้นที่สวนได้ครับใกล้ๆกับห้องครัวด้านนี้จะเป็น powder room ครับซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับรับรองแขกเวลามีแขกไปใครมาหรือตัวเราเองอยากจะเข้าห้องน้ำมาล้างไม้ล้างมือทำธุระก็มาใช้พื้นที่ห้องน้ำตรงนี้ได้ตำแหน่งวางห้องน้ำเขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่แยกออกมาจากส่วนโซนรับแขกเลยเวลาแขกมาเข้าห้องน้ำจะได้ไม่เขินครับรวมถึงมันอยู่ใกล้กับบริเวณทางขึ้นทางลงบันไดก่อนที่จะออกไปนอกบ้านด้วยดังนั้นเวลาเรากลับเข้ามาที่บ้านหรือก่อนจะออกไปข้างนอกเช็คหน้าตาตัวเองรวมถึงเข้าห้องน้ำก่อนขับรถเดินทางไกลก็สะดวกสำหรับการใช้งานอยู่แล้วครับห้องที่อยู่ติดกันทางด้านนี้จริงสามารถใช้เป็นห้องนอนได้ครับแต่ว่าตัวโครงการเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นห้องอเนกประสงค์นั่งเล่นดูทีวีได้พื้นที่ทางฝั่งนี้ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นอ่านหนังสือสไตล์คาเฟ่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้อาบน้ำได้จริงจังพื้นที่ด้านในตรงนี้เขาวางเป็นโซฟานั่งเล่นดูทีวีและชมสวนที่อยู่ด้านหลังบ้านแบบนี้ได้ครับซึ่งห้องเนี่ยมันยืดหยุ่นนะครับเราจะทำเป็นห้องเกมรูมนั่งเล่นเกมกับเด็กๆก็ได้หรือเราจะทำเป็นห้องพักผ่อนอเนกประสงค์แบบนี้ก็ได้เพราะมันเชื่อมอยู่กับพื้นที่สวนพื้นที่สีเขียวด้านหลังบ้านอยู่แล้วแต่ถ้าเรามีผู้สูงอายุหรืออยากจะทำเป็นห้องนอนหรือห้องเลี้ยงเด็กอ่อนห้องนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันมีห้องน้ำที่อาบน้ำได้อยู่แล้วครับส่วนติดกันทางด้านนี้เราจะเห็นว่ามีประตูชุดหนึ่งซึ่งประตูชุดนี้มันสามารถที่จะล็อกได้เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เปิดออกไปยังส่วนของเมดครับซึ่งส่วนของเมดเนี่ยถ้าเราล็อกไว้แปลว่าเมดเขาจะเข้าบ้านเราไม่ได้แต่ถ้าเราอยากให้เขาเข้าเราก็เปิดล็อกให้เขาเข้ามาตามเวลาตามความสะดวกของเราได้ครับพื้นที่ของเมดจะอยู่ทางด้านนี้เป็นพื้นที่ใช้งานที่เขาสามารถที่จะทำงานทำนู่นทำนี่ของเขาได้เลยห้องเมดจะอยู่ทางฝั่งนี้ครับซึ่งก็จะมีห้องน้ำห้องนอนของเขารวมถึงพื้นที่ด้านหน้าที่สามารถทำอะไรเล็กๆน้อยๆได้ส่วนห้องที่อยู่ติดกันทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องลอนดรีครับเขาออกแบบมาให้ใช้สำหรับซักผ้าอบผ้าอยู่ในห้องนี้ได้เบ็ดเสร็จจบในที่เดียวเลยครับขึ้นมาชั้น2ก็จะมีพื้นที่ Common Area อีกจุดหนึ่งที่เขาจัดให้ลูกบ้านไว้ใช้งานร่วมกันครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนสบายๆรวมถึงจะนั่งอ่านหนังสือทำงานเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้มันจะมีหน้าต่างชุดหนึ่งซึ่งเชื่อมกับพื้นที่นั่งเล่นรับแขกด้านล่างครับข้อดีที่เป็นทีเด็ดของการออกแบบบ้านหลังคาเอียงของ A49 อันหนึ่งก็คือเขาออกแบบให้ฝ้าเนี่ยมันสโลปตามแนวหลังคาแล้วตรงปลายสุดของหลังคาเขาใส่เป็นกระจกครับ
ทำให้เวลาเรามองลงไปเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่สวนเห็นพื้นที่ด้านข้างบ้านที่เป็นพื้นที่สีเขียวหรือเป็นสระว่ายน้ำอันนี้แล้วแต่บ้านว่าจะจัดพื้นที่ด้านข้างยังไงแต่มันเป็นหนึ่งในการออกแบบที่ทำให้มุมมองเวลาเรามองลงไปยังพื้นที่ด้านนอกเนี่ยมันสวยและแตกต่างไปจากบ้านทั่วๆไปเยอะเลยครับชั้น2จะมีระเบียงขนาดใหญ่ด้วยครับซึ่งตัวพื้นที่เนี่ยมันใหญ่ขนาดที่เราสามารถที่จะมานั่งเล่นพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวเลยครับตัวระเบียงจะอยู่ใต้ชายคาส่วนตัวพื้นนี่จะเป็นกระเบื้องลายไม้ดังนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะรับแดดรับลมหรือแม้แต่ฝนสาดก็ทำความสะอาดได้ไม่ยากครับโดยลูกบ้านโดยเฉพาะชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยเขาชอบพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เซมิเอาท์ดอร์แบบนี้เวลาใช้งานก็ออกมานั่งเล่นนอนเล่นได้บ้านหลังนี้เขาออกแบบมาเผื่อการติดพัดลมด้านบนด้วยนะครับดังนั้นสำหรับลูกบ้านบางคนที่อยากจะให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ลมโกรกหน่อยก็ติดพัดลมเพดานเพิ่มได้เลยครับด้านบนจะมีห้องนอน3ห้องครับโดยห้องนอนเล็ก2ห้องจะอยู่ทางฝั่งนี้ที่เป็นด้านหลังบ้านครับห้องแรกเนี่ยเขาจะจัดออกมาเป็นห้องนอนที่วางเตียง5ฟุตไว้ทางด้านนี้นะครับส่วนด้านหัวเตียงทางฝั่งนี้ก็จะวางเป็นโต๊ะนั่งทำงานอเนกประสงค์ไว้ทำการบ้านอ่านหนังสืออะไรต่างๆตรงนี้ปลายเตียงไม่ติดทีวีมาครับแต่ถ้าอยากจะติดทีวีก็ติดได้แต่จะได้เป็นทีวีขนาดเล็กนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงปลายเตียงเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นประตูแทรกอยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่เดินเข้ามายังพื้นที่แต่งตัวที่วางตู้เสื้อผ้าเข้าผนังแบบนี้ส่วนตรงนี้ทำเป็นเคาน์เตอร์นั่งแต่งตัวครับส่วนปลายสุดทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำครับซึ่งห้องน้ำที่เขาทำออกมาก็จะได้วัสดุค่อนข้างดีนะครับโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าและตัวหัวก๊อกจะได้เป็นของ Villeroy & Boch ครับส่วนตัวชาวเวอร์บ็อกจะอยู่ทางด้านนี้ก็จะได้เป็นชุดฝักบัวและเลนชาวเวอร์ของ Villeroy & Boch เช่นเดียวกันครับตัวห้องน้ำห้องนี้จะมีส่วนของประตูที่เชื่อมออกไปยังพื้นที่วางคอยล์ร้อนด้านนอกด้วยนะครับห้องนอนเล็กอีกห้องนึงอยู่ตรงข้ามกันเลยครับซึ่งพื้นที่หน้าห้องนอนเล็กจะมีห้องเก็บของเล็กอันนึงวางไว้ด้านหน้าด้วยเราสามารถที่ทำชั้นเก็บของวางไว้ในห้องแล้วก็เอาของที่ไม่ค่อยได้ใช้งานประจำมาเก็บไว้ในห้องนี้ได้ส่วนตัวห้องนอนรองห้องนี้ขนาดจะเล็กกว่าห้องแรกนิดนึงนะครับพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำซึ่งได้สเปคของวัสดุเหมือนกันแต่เลเยอร์ในการจัดอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับส่วนทางนี้ก็จะวางเป็นเตียง3 ฟุตครึ่งไว้ให้เพราะห้องออกแบบมาให้เป็นห้องสำหรับเด็กเล็กเลยครับพื้นที่ด้านข้างทางนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าส่วนปลายเตียงก็เป็นโต๊ะนั่งทำงานทำการบ้านอเนกประสงค์ของเด็กๆเขาครับส่วนห้องมาสเตอร์เบดรูมจะอยู่ทางด้านหน้าเลยห้องมาสเตอร์เบดรูมห้องนี้จะอยู่ตำแหน่งที่ได้เป็นเพดานสูงนะครับอันนี้เป็นอานิสงส์จากหลังคาลาดแบบนี้แหละครับทำให้พื้นที่ห้องนี้มันมีปริมาตรเยอะกว่าห้องนอนปกติทั่วไปครับตัวห้องจะวางเตียง king size ไว้แบบนี้หัวเตียงมีพื้นที่วางโต๊ะหัวเตียงแยกกันครับปลายเตียงมีระยะดูทีวีเหลือเฟือใส่ทีวีขนาด80 นิ้วยังได้สบายๆครับส่วนพื้นที่ทางด้านข้างตรงนี้เขาทำเป็นระเบียงและมีรางปลูกต้นไม้ด้วยเพราะเราสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวหรือเพิ่ม privacy ได้โดยการปลูกแนวรั้วต้นไม้ไว้ที่ระเบียงครับมันจะช่วยพรางแสงทำให้คนภายนอกมองเข้ามาไม่เห็นพื้นที่ภายในของห้องนอนครับส่วนผนังทางฝั่งนี้มันมีพื้นที่เหลือครับเขาก็จะวางเป็นตู้เก็บของวางข้าวของประดับอะไรต่างๆรวมถึงมีเก้าอี้สำหรับนั่งพักคอยนั่งเล่นหรืออ่านหนังสือหรือตัดเล็บให้ภรรยาได้ครับด้านนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำและ walk-in closet ครับพอเดินเข้ามาเราจะเจอพื้นที่ทางฝั่งนี้ที่เขาทำออกมาเป็นตู้เสื้อผ้าเต็มผนังเลยส่วนปลายสุดทางด้านนี้ก็จะทำเป็นโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าครับตรงนี้มีสเปซเหลือนิดหน่อยและมีปลั๊กด้วยดังนั้นเราจะออกแบบให้พื้นที่ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เก็บขนมวางเครื่องดื่มรวมถึงมีตู้เย็นขนาดเล็กไว้แช่เครื่องดื่มของกินหรือแม้แต่เก็บเครื่องสำอางของคุณภรรยาก็ได้เหมือนกันครับห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้ครับสเปคของตัววัสดุก็จะได้เป็นของ Villeroy & Boch เหมือนกันนะครับซึ่งเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าจะวางเป็น His and Her แบบนี้ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำครับแล้วก็จะวางเป็น Shower Box กับโถสุขภัณฑ์ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติแยกกันเป็นสัดส่วนไว้เลยครับทุกคนครับห้องน้ำห้องนี้เขาจะออกแบบให้มีพื้นที่ด้านนอกที่เป็นเหมือนกับระเบียงแต่มีระแนงปิดด้วยเอาไว้เผื่อเราจะซักนู่นซักนี่ตากนู่นตากนี่ที่เป็นของส่วนตัวของเราจะได้มีพื้นที่สำหรับตากที่ด้านนอกได้ครับ ดูโครงการกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนี้ครับเอาเรื่องทำเลก่อนครับทำเลโครงการอยู่พัทยาครับแต่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองพัทยาจะอยู่ห่างออกมาจากตัวเมืองพัทยาประมาณ20 กิโลครับซึ่งในระยะ20 กิโลเนี่ยเวลาเราเทียบกับกรุงเทพและปริมณฑลเราอาจจะรู้สึกว่าไกลแต่พื้นที่ในย่านนี้รถมันไม่ได้ติดหรอกครับดังนั้นการขับรถเข้าไปยังตัวเมืองพัทยามันใช้เวลาไม่ถึง30 นาทีครับ
อย่างเราลองวัดระยะถ้าเราเข้าไปเซ็นทรัลพัทยาขับรถแบบสบายๆเข้าไปก็ใช้เวลาแค่30นาทีเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะที่เดินทางไม่ได้ลำบากอะไรมากครับแต่สิ่งที่ได้เมื่อแลกกับการขยับออกมาจากตัวเมืองหน่อยมันคือความสงบมันคือธรรมชาติที่หาไม่ได้ในตัวเมืองพัทยาแน่นอนครับโครงการนี้ไม่ได้ตั้งอยู่กลางทุ่งหรือกลางสวนมันแบบบ้านที่เราซื้อที่ดินมาปลูกเองครับแต่มันอยู่ในโครงการที่เป็น Gated Community ของ Wisdom First Residence ที่เป็นพื้นที่ระดับ330ไร่มีพื้นที่ส่วนกลางมีรปภ.คอยดูแลตลอด24ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยมันน่าจะสร้างความสงบในใจให้เราได้พอสมควรเวลาเราออกไปทำงานแล้วทิ้งลูกกับภรรยาหรือคนในครอบครัวไว้ที่บ้านครับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากในเรื่องของทำเลคือตัวโครงการนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ Wisdom Valley ครับซึ่ง Wisdom Valley เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจเอามากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มองหาพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติเป็นพื้นที่ outdoor ที่เด็กๆลูกหลานเราจะได้เติบโตและมีประสบการณ์ขึ้นมาครับตัว Wisdom Valley นอกจากจะมีพื้นที่เยอะมีกิจกรรม outdoor ให้ทำเยอะแล้วมันยังมีโรงเรียนนานาชาติที่ชื่อ Rugby School Thailand ด้วยครับซึ่งโรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากของอังกฤษครับส่วนตัวหลักสูตรของเขาจะแตกต่างไปจากหลักสูตรการเรียนการสอนของเด็กไทยอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นหลักสูตรเดียวกับ Rugby School ที่อังกฤษครับมันก็เลยอาจจะเหมาะกับเด็กอินเตอร์เด็กนานาชาติหรือพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีแพลนจะให้บุตรหลานไปเรียนต่อที่เมืองนอกอยู่แล้วการเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่มีเพื่อนอินเตอร์และอยู่ในคอมมูนิตี้ที่เป็นอินเตอร์แบบนี้ก็อาจจะช่วยให้เด็กๆเขาเติบโตและปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับความที่โครงการนี้มันเป็นโครงการใหญ่ระดับ330ไร่และมีเพื่อนบ้านหลายเฟสดังนั้นสิ่งที่มันเป็นข้อบวกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีแฟซิลิตี้ส่วนกลางที่ใช้งานในโซนเรสซิเดนต์ที่เยอะด้วยครับพื้นที่ส่วนกลางที่เขาทำมาระดับ22ไร่ถือว่าเป็นส่วนกลางที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับสัดส่วนของบ้านที่เขาสร้างด้วยครับส่วนลูกบ้านในอนาคตที่มีจำนวนมากขึ้นก็อาจจะทำให้พื้นที่บริเวณนี้มันคึกคักเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวรวมถึงมาช่วยแชร์ค่าส่วนกลางที่เขาเก็บมาแค่30บาทต่อตารางวาต่อเดือนเองครับถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับราคาบ้านกับแฟซิลิตี้ที่เราจะได้ครับส่วนตัวบ้านแต่ละไทป์แต่ละหลังจริงๆมันมีรูปร่างหน้าตาดูจากภายนอกไม่ค่อยแตกต่างกันมากครับแต่ขนาดพื้นที่ใช้สอยเราต้องเลือกให้เหมาะกับครอบครัวกับตัวเราเองเพราะว่าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L จะมีพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านและพื้นที่ดินที่มันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับสุดท้ายที่อยากจะบอกทุกคนก็คือโลเคชันของตัวโครงการมันเป็นโลเคชันพิเศษนะครับซึ่งมันทำให้สามารถตั้งราคาบ้านได้ในระดับนี้ครับตัวโลเคชันที่อยู่ใน Wisdom Valley และอยู่ติดโรงเรียนนานาชาติ Rugby มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือมันสามารถที่จะปล่อยเช่าต่อให้กับผู้ปกครองหลายคนที่อยากจะให้ลูกของตัวเองอยู่ในคอมมูนิตี้ดีๆและอยู่ใกล้โรงเรียนแบบเดินไปเรียนได้ครับซึ่งผมเชื่อว่าจะมีผู้ปกครองจำนวนเยอะมากที่สามารถที่จะซื้อบ้านระดับ 20-30 ล้านได้สบายๆแต่มันอาจจะไม่คุ้มสำหรับเขาถ้าเกิดว่าลูกเขาเรียนอยู่แค่ 3-4 ปีดังนั้นออปชันเช่าอยู่จึงเป็นอีกหนึ่งออปชันที่มีดีมานด์แน่นอนครับทางตัวโครงการโดย Nexus ที่เป็นเอเจนต์ดูแลในเรื่องของการขายและปล่อยเช่าให้เขามีการประเมินว่าค่าเช่าของบ้านที่นี่น่าจะอยู่ระดับประมาณ 100,000 ถึง 150,000 บาทขึ้นอยู่กับ type และขนาดของบ้านครับโดยถ้าตีเป็นผลตอบแทนทางการลงทุนน่าจะอยู่ระดับประมาณสัก 5% ต่อปีครับซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งออปชันสำหรับคนที่อยากจะซื้อบ้านที่นี่และให้ลูกมาอยู่มาเรียนโรงเรียนอินเตอร์แต่กำลังคิดอยู่ในหัวว่าหลังจากลูกเรียนจบแล้วจะเอาบ้านไปทำอะไรดีมันสามารถที่จะปล่อยเช่าได้อยู่แล้วครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังอย่าลืมเข้าไปกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ Mr. O หรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage Mr. O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ